behavior จริยธรรมของคริสเตียน Okay now I want to ask you how many of you have heard a sermon on the Sermon on the Mount in the last 1 yearเมื่อเราเปิดไปที่มัทธิวบทที่5 6 และ 7เราจะพบว่าเป็นคำสอนของพระเยซูบนภูเขานะคะมีใครได้ยินเรื่องนี้มาแล้วบ้างในปีที่ผ่านมาคะคำเทศนาบนภูเขาของพระเยซู Sermon on the Mount มีใครได้รับฟังคำเทศนาจากที่คริสตจักรที่เกี่ยวกับคำสอนของพระเยซูบนภูเขา on the Sermon on the Mount in the last 2 years เราขยายเวลาออกไปใครเคยได้ยินคำเทศนาเกี่ยวกับคำเทศนาสั่งสอนของพระเยซูบนภูเขาภายใน2 ปีที่ผ่านมาบ้างคะ How many of you have heard a sermon on the Sermon on the Mount in the last 5 years และใน5 ปีที่ผ่านมามีใครบ้างคะเคยได้ยินคำเทศนาเกี่ยวกับเรื่องนี้คือคำสอนของพระเยซูบนภูเขาใน5 ปีมีไหมคะ Okay which means that most of you in this room have not heard a sermon on the Sermon on the Mount in the last 2 to 3 yearsเมื่อเราเห็นคนยกมือเราก็พบว่าโดยส่วนมากแล้วนะคะพี่น้องในที่นี้ไม่ได้ยินคำเทศนาเรื่องคำเทศนาสั่งสอนของพระเยซูบนภูเขาในเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมานี้เลย I don't blame you for that ข้าพเจ้าไม่ได้ตำหนิท่านสำหรับเรื่องนี้ Somehow this piece of Jesus teaching has gone out of the church's memory เพราะว่าบ่อยครั้งหรืในบางกรณีนั้นคำสอนของพระเยซูคำเทศนาบนภูเขานั้นได้หมดและหายไปจากความทรงจำของคริสตจักรแล้ว One of India's great leaders was a man by name Gandhi ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอินเดียท่านหนึ่งชื่อว่าคานธี We call him Mahatma Gandhi เราเรียกท่านว่ามหาตมะคานธี Now Gandhi loved Jesus teaching คานธีรักและชอบคำสั่งสอนของพระเยซูมาก In fact he made it a political philosophy จริงๆแล้วคานธีถึงขั้นเอาคำสอนของพระเยซูไปทำเป็นหลักปรัชญาทางการเมือง Now Gandhi made a very interesting statement about the Sermon on the Mount คานธีได้พูดถึงสิ่งคำเทศนาบนภูเขาของพระเยซูไว้อย่างน่าสนใจมาก He said Sermon on the Mount is that teaching of Jesus which the whole world understands other than Christiansคานธีได้กล่าวว่าคำเทศนาสั่งสอนบนภูเขาของพระเยซูนั้นเป็นคำสอนของพระเยซูที่คนทั่วโลกเข้าใจได้ยกเว้นคริสเตียน Some of us have not read it เราหลายคนในที่นี้ไม่ได้อ่านยังไม่ได้อ่านเรื่องนี้เลย Some of us have never heard a sermon on it หลายคนในที่นี้ไม่เคยฟังคำเทศนาที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ And most of us don't practice it และโดยส่วนมากในห้องนี้แล้วเราไม่ได้ทำตามคำสอนในชิ้นนี้เลย But this was Jesus' main teaching แต่นี่คือคำสอนหลักของพระเยซู Jesus called his disciples พระองค์ทรงเรียกสาวกของพระองค์ and he sat with them พระองค์ทรงนั่งกับพวกเขา and taught them และสอนเขา and he told them unless you practice this และพระองค์ได้บอกกับเขาว่าถ้าท่านไม่ทำตามสิ่งเหล่านี้แล้ว you will be like a wise foolish man who built his house on the sand ท่านจะเหมือนคนที่ฉลาดที่คนโง่ที่สร้างบ้านบนดินทราย and I believe และข้าพเจ้าเชื่อว่า that the central aspect of leadership in the church today which is needed มุมมองหลักของภาวะผู้นำในคริสตจักรที่เราต้องการนั้น is to recover again the place of the Sermon on the Mount คือการฟื้นฟูการสั่งสอนของพระเยซูบนภูเขา So I'm going to ask you to do something in the next 2 days ดังนั้นใน2 วันนี้ข้าพเจ้าอยากจะขอให้พวกท่านทำบางอย่าง by tomorrow morning เมื่อถึงวันพรุ่งนี้เช้า that you would read the Sermon on the Mount at least twice before you come for the session tomorrow อย่างน้อยๆก่อนที่เราจะเข้ามาสู่การสัมมนาในวันพรุ่งนี้ทุกท่านจะได้อ่านคำเทศนาของพระเยซูบนภูเขาอย่างน้อย2 รอบ and you will read it again tomorrow evening so that day after tomorrow when you come you have read it at least 4 times และในตอนเย็นของวันพรุ่งนี้อยากจะให้ทุกท่านอ่านอีก2 รอบเพื่อให้วันที่3ที่เรามาเจอกันท่านได้อ่านแล้วอย่างน้อย4 รอบ Now in case you don't know where it isในกรณีที่ท่านไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน I'm going to look at it from Matthew's Gospel ข้าพเจ้าจะดูจากพระกิตติคุณมัทธิว But it's also there in Luke's Gospel แต่ก็มีอยู่ในพระธรรมลูกาด้วย In Matthew Jesus called his disciples to a mount and he preached them that's why it's called Sermon on the Mount ในพระธรรมมัทธิวพระเยซูได้เรียกสาวกของพระองค์ไปที่ภูเขานั่นจึงเรียกว่าเป็นคำเทศนาบนภูเขา In Luke's Gospel ในพระธรรมลูกา Jesus was sitting near the river and he spoke to themพระเยซูนั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำและพูดกับพวกเขา So it is the same thing Jesus spoke twice or he must have spoken many times
ดังนั้นจึงเป็นเรื่องเดียวกันที่อย่างน้อยๆพระเยซูพูด2 ครั้งหรือมากกว่านั้น So we're going to look at this particular passage. ดังนั้นเราจะมาเรียนรู้บทเรียนและพระธรรมตอนนี้ด้วยกัน Because that defines how a Christian leader will look like. เพราะว่าพระธรรมตอนนี้จะช่วยให้เรานิยามและจำกัดความได้ว่าผู้นำคริสเตียนควรจะเป็นอย่างไร Now today I'm going to look at chapter 5, ในตอนนี้ข้าพเจ้าจะดูในบทที่ verses 1 to 20. 5ในข้อที่1ถึงข้อที่20 Now I'm not going to look at it in detail, ข้าพเจ้าจะไม่ลงรายละเอียดใน but เรื่อง I นี้ want you to follow me as I look at it. แต่ข้าพเจ้าอยากจะให้ทุกท่านติดฟังข้าพเจ้าตามไปเรื่อยๆในขณะที่เรากำลัง There เรียนรู้บท are นี้ด้วยกัน 3 sections in this particular passage. ในพระธรรมตอนนี้มีทั้งหมด3 ส่วน It says in chapter 5 verse 1, ในบทที่5ข้อที่that Jesus went up to the mountain, he sat and he started talking to his disciples. 1ได้กล่าวไว้ว่าเมื่อพระองค์เสด็จขึ้นไปบนภูเขาพระองค์ก็ประทับลงและพูดกับเหล่าสาวก Tomorrow morning we're going to look at discipleship. ในพรุ่งนี้ตอนเช้าเราจะเรียนรู้เรื่องการสร้างสาวกด้วยกัน Now that's another term which is forgotten. คำว่าสร้างสาวกนั้นก็เป็นอีกคำหนึ่งที่หลายๆคนก็ลืมไปแล้ว In India, ในประเทศอินเดีย and I'm sure it's the truth in Thailand also, และข้าพเจ้าก็เชื่อว่าเป็นความจริงในประเทศไทยเช่นกัน most people who are in the church will say we are Christians. หลายๆคนในคริสตจักรจะบอกว่าข้าพเจ้าเป็นคริสเตียน Is that right? จริงไหมคะ You have a term called Christian? เรามีคำว่าเราเป็นคริสเตียน So I'm assuming that all of you in this room are Christians. ดังนั้นข้าพเจ้าสันนิษฐานว่าทุกๆคนในห้องนี้เป็นคริสเตียน Am I right or wrong? ข้าพเจ้าถูกหรือผิดครับ yes right Okay. Then we have another term แล้วเราก็มีคำอีกคำหนึ่ง which has become recent, that is believers. แล้วเราก็มีคำอีกคำหนึ่งซึ่งใช้มาเมื่อไม่นานนี้เรียกว่าผู้เชื่อ Now, how many of you are believers? ในที่นี้มีกี่คนบ้างที่เป็น Now, ผู้ all เชื่อ of you are Christians. ทุกๆคนในห้องนี้คือคริสเตียน Now, do you have the term in Thailand? แล้วเรามีคำนั้นในภาษาไทยไหมคำว่าผู้เชื่อ What is the Thai word for believer? ผู้เชื่อ Okay, how many of you are Pushila? ผู้เชื่อ Okay. ในห้องนี้มีใครบ้างที่เป็นผู้เชื่อ Okay. Okay, some of you are not sure whether you are Christian or not believer. มันนั้นมี You're บางคน all ไม่ sure แน่ใจ you're ว่าเป็นผู้ Christian. เชื่อหรือเป็นคริสเตียนหรือเปล่า Okay, and many of you are believers. Very แล้วก็ good. หลายคน In ก็เป็น fact, ผู้ most เชื่อ of you แล้ว are. โดยส่วนมากแล้วก็เป็นผู้เชื่อแล้วนะคะ And then there is a term called disciple. แล้วเราก็มีอีกคำหนึ่งเรียกว่าสาวก Now, how many of you are disciples? ใครบ้างที่เป็นสาวกในห้องนี้ Now, that is decreasing, isn't it? รู้สึกว่าลดจำนวนน้อยลงเรื่อยๆน่าสนใจมาก You're Christian, พวกท่านเป็นคริสเตียน then some of you are believers, และบางส่วนในพวกท่านบางคน and ก็เป็น few ผู้ of you เชื่อ are disciples. แต่มีน้อยมากเลยที่เป็นสาวก Now, in the Bible, it is the other way around. แต่ในพระคัมภีร์นั้นมันกลับด้านกลับตาลปัดเลย Jesus called people to be his disciples. เพราะในพระคัมภีร์พระเยซูทรงเรียกคนให้มาเป็นสาวก And the disciples were called Christians. แล้วสาวกเหล่านั้นก็ถูกเรียกว่าคริสเตียน And the disciples believed in Jesus. และสาวกเหล่านั้นก็เชื่อในพระเยซู So, as far as the Bible is concerned, there is no category called Christian who is not a believer. ดังนั้นในพระคัมภีร์แล้วเนี่ยไม่มีกลุ่มชนใดที่เรียกว่าคริสเตียนแต่ไม่ใช่ผู้เชื่อ And if you are a believer, you must be a disciple also. และถ้าคุณเป็นผู้เชื่อคุณก็เป็นสาวกเช่นกัน So basically, Jesus called his disciples. ดังนั้นจริงๆแล้วพระเยซูเรียกสาวกของพระอง Now, ค์ the word believe is a problem word. ข้าพเจ้าเชื่อว่าคำว่าเชื่อนั้นเป็นคำที่มีปัญหาอ I ย่าง like มาก the Thai word. What is it? ผู้เชื่อ believer Yeah, believer is a good word. คำว่าผู้เชื่อนั้นเป็นคำที่ดี But today, the way we use it, it's not a good word. แต่เวลาเราใช้คำว่าเชื่อเนี่ยเริ่มจะมีความหมายไม่ค่อยดีละ I heard a story many years ago ข้าพเจ้าได้ยินเรื่องราวเรื่องหนึ่งเมื่อหลายปีที่ผ่านมา about a man who was a tightrope walker, a person who walks on rope. ข้าพเจ้าได้ยินเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่เดินบนเชือก And once he decided to walk across a long, the Niagara Falls in Canada. แล้วมีครั้งหนึ่งเขาตัดสินใจที่จะเดินบนเชือกที่ขึงอยู่ที่น้ำตกในแองการา And ใน people แค had นาดา gathered to see him do the walk. แล้วก็มีคนหลายคนมาเฝ้าดูที่เขาจะเดินบนเชือก And everyone was waiting to see how he was going to cross the Niagara Falls on a rope. แล้วทุกคนก็หวังแล้วก็รอเฝ้าดูว่าผู้ชายคนนี้จะเดินผ่านเชือกที่ขึงตึงจากฝั่งหนึ่งของน้ำตกในแองการาไปอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างไร And he actually performed it. แล้วจริงๆแล้วเขาก็แสดงงานแสดงครั้งนั้น และหลังจากที่เขาได้ทำสำเร็จแล้ว He crossed it. เขาก็ข้าม But this time he had on the rope a kind of a wheelbarrow.
แต่ครั้งนี้เมื่อเขาข้ามกลับไปแล้วเวลาที่เขาจะข้ามกลับมาเขามีล้อหนึ่งมีอุปกรณ์เป็นล้อชิ้นหนึ่งอยู่กับเขาด้วย And he put his son in the wheelbarrow. He put his son in the wheelbarrow. the troller The trolley, yeah. yes เขามีรถเข็นคันหนึ่งมากับเขาด้วยแล้วเขาเอาลูกชายของเขานั่งลงบนรถเข็นนั้นเพื่อจะข้ามกลับมา Do you think I can do it? เขาถามประชาชนที่เฝ้าดูเขาอยู่ว่าท่านคิดว่าข้าพเจ้าจะทำสำเร็จไหม And they all said, yes, you can. แล้วเขาทุกคนก็บอกว่าแน่นอนทำได้แน่ And he walked across. เขาก็ข้ามมาอีกครั้งหนึ่ง And everybody cheered him. แล้วทุกคนก็ปรบมือโห่ร้อง And ดี then ใจ he กัน looked ใหญ่ at him and he said, do you think I can do it again? เขาก็เลยมองที่ฝูงชนที่เฝ้าดูเขาแล้วถามว่าท่านคิดว่าข้าพเจ้าจะทำได้อีกสักครั้งหนึ่งไหม And they all said, yes, you can. เขาก็บอกแน่นอนได้แน่ So he took his son out. ๆเขาก็เอาลูกชายเขาออกจากรถเข็น And then he said, would any one of you come and sit down? แล้วเขาก็ถามว่ามีใครจะมานั่งรถเข็นแทนลูกชายผมไหม Not one person moved. ไม่มีใครขยับเลยแม้แต่นิดเดียว They all believed, ทุกคนเชื่อ but they did not sit in the wheelbarrow. แต่ไม่มีใครนั่งอยู่บนรถเข็นคันนั้น There is no difference between believing and doing. เพราะฉะนั้น there's no difference There's no difference. มันไม่มีความแตกต่างใดๆระหว่างการเชื่อและการเป็นนั่งอยู่บนรถเข็น If you believe, you will sit. ถ้าคุณเชื่อคุณจะนั่งอยู่ตรงนั้น If you don't sit, you don't believe. ถ้าคุณไม่ยอมนั่งตรงนั้นแปลว่าคุณไม่เชื่อ When you come to the Bible, เมื่อเรามาถึงพระคัมภีร์ there is no believing without discipleship. ไม่มีการเชื่อใดๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสร้าง So สาว if ก you say, I'm a believer who's not in discipleship, ถ้าเราพูดว่าเราเป็นผู้เชื่อแต่เราไม่ใช่สาวก people in the Bible will never understand it. คนที่อยู่ในพระคัมภีร์จะไม่มีวันเข้าใจคุณเลย Because there is no separation. เพราะว่าไม่มีการแตกแยกหรือมีการแตกต่างในคำ You สอน are คำนี้ called to be a disciple. ทุกท่านถูกเรียกมาให้เป็นสาว So ก when Jesus called his disciples together, พระเยซูทรงเรียกสาวกทุกคนมาร he วมกัน started teaching them. พระองค์ทรงเริ่มที่จะสั่งสอนพวกเขา So in verses 2 to 12, ในบทที่5ข้อที่2ถึงข้อ he ที่ first tells them what is significant. 12พระองค์ได้เริ่มด้วยการพูดถึงความสำคัญ And then in verses 13 to 16, และในบทที่13ถึงบทที่ he 16ข้อที่ says 13ถึงข้อ what ที่ is the purpose for which he has called them. 16พระองค์ได้พูดถึงวัตถุประสงค์ที่ทรงเรียกพวกเขามา And verses 17 to 20, และในข้อที่17ถึงข้อที่ he tells 20 the framework. พระองค์ได้พูดถึงแบบกรอบคร่าว And in the section from verses 13 to verse 16, และในข้อที่13ถึงข้อที่16 he says, this is what you are in the world. พระองค์ได้บอกว่านี่คือสิ่งที่พวกท่านเป็นใน Now โลก can นี้ somebody read it for me in your Bible if you have it? ข้อที่ Other than verse gift, verses 13 to 17, 16. ขอใครสักคนอ่านในข้อที่13ถึงข้อที่16ให้หน่อยได้ไหมคะ ท่านทั้งหลายเป็นเกลือของโลก แต่ถ้าเกลือนั้นหมดความเค็มแล้ว จะทำให้กลับเค็มอีกได้อย่างไร มันไม่มีประโยชน์อันใดอีกต่อไป มีแต่จะถูกสาดทิ้งให้คนเหยียบย่ำท่านทั้งหลายเป็นแสงสว่างของโลก เมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขาจะซ่อนไว้ไม่ได้ เช่นเดียวกัน เมื่อคนจุดตะเกียงแล้ว ย่อมไม่เอาฝาครอบ แต่จะตั้งไว้บนเชิงตะเกียงให้ส่องสว่างแก่ทุกคนในบ้าน ในทำนองเดียวกัน จงให้ความสว่างของท่านกระจ่างแจ้งต่อหน้าคนทั้งหลาย เพื่อเขาจะได้เห็นการดีของท่าน และสรรเสริญพระบิดาของท่าน ผู้สถิตในสวรรค์ Okay, in this one, Jesus says two things about his disciples. ในพระธรรมตอนนี้พระเยซูได้พูดถึง2อย่างที่เกี่ยวกับสาวกของพระองค์ What does he say that we are supposed to be in the world? พระองค์ได้กล่าวว่าเราควรจะเป็นอะไรบ้างคะในโลกนี้ salt and light Okay, two important aspects. You are salt and you are light. Okay? มุมมอง2มุมมองที่สำคัญคือเราเป็นเกลือและเราเป็นแสงสว่าง Now, Jesus' definition of his disciple คำนิยามหรือคำจำกัดความของพระเยซูในเรื่องการสร้างสาวกหรือการเป็นสา is วกนั้น that we will be salt in the world. คือเราจะเป็นเกลือในโลกนี้ Salt is used not only for taste, เกลือนั้นไม่ได้ใช้สำหรับการปรุงแต่งรสเท่านั้น but salt is used to prevent decay. แต่เกลือยังใช้สำหรับป้องกันสิ่งของให้เน่าเสียด้วย So Jesus expected his disciples to be in the world to prevent decay in the world. ดังนั้นพระเยซูจึงคาดหวังให้สาวกของพระองค์เป็นเกลือในโลกนี้เพื่อไม่ให้สิ่งต่างๆในโลกนี้เน่า And เสี he ยไป also said you are light. และพระองค์ยังบอกอีกว่าท่านเป็นแสงสว่าง Now what does light mean in your context? ในบริบทของเรานั้นแสงสว่างหมายถึงอะไร If Jesus tells you you are the light of Thailand, what ถ้า does it พระเย mean? ซูทรงตรัสกับท่านว่าท่านเป็นแสงสว่างในประเทศไทยมีความหมายอย่างไรกับคุณมีความหมายว่าไงคะ Anyone? มีใครจะ How do you understand
you as the light of this nation. มีใครจะแบ่งปันไหมคะว่าคุณเข้าใจได้คำว่าเป็นแสงสว่างในประเทศไทยนั้นมีความหมายอย่างไรกับตัวของคุณ Anyone? มีใครจะแบ่งปันเรื่องนี้ไหมคะ You're very quiet. You can talk now. ผู้คนเงียบมากเลยพูดได้แล้วค่ะให้โอกาสพูดแล้วค่ะ What's that? มีใครต้องการจะแบ่งปันไหมคะ What does light do? แสงสว่างมีไว้เพื่ออะไร shine shine Shine, but if you take a torch ก็แสงส่องสว่างเนาะถ้าเกิดเรามีไฟฉาย and go out, แล้วก็ออกไปข้างนอก is it useful? มีประโยชน์ไหมตอนนี้ It's not useful. ไม่ค่อยมี Why? ประโยชน์เท่าไหร่ Because lighting, shining in a place when it's bright is no use. เพราะว่าการที่ส่องแสงในที่ที่สว่างอยู่แล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย You go out in the broad daylight with a torch, people will think you're mad. ถ้าเกิดเราออกไปในแสงสว่างข้างนอกตอนนี้ที่กำลังสว่างจ้าแดดแรงแล้วเราถือไฟฉายอันนึงไปคนคงหาว่า So เรา a บ้า light shines definitely. เพราะฉะนั้นใช่ไฟแสงสว่างนั้นเอาไว้ส่องสว่าง When you say you are a light, what does it mean? แต่เวลาที่เราบอกว่าเราเป็นแสงสว่างมีความหมายว่าอะไร Anyone else? มีใครจะต้องการแบ่งปันเพิ่มเติมอีกไหมคะ Have a life that reflect to Jesus. Okay. Reflect the light. The general principle is that light is, when Jesus talks about light, it's supposed to be that which is shining in darkness. ในหลักการเบื้องต้นเวลาที่พระเยซูพูดถึงแสงสว่างนั้นพูดถึงแสงสว่างที่ส่องออกไปในความมืด Light shines to show guidance. แสงสว่างส่องเพื่อนำทาง You light so that you can show the way to somebody. การส่องสว่างคือการนำทางให้ใครบางคนเดินไปได้ So Jesus understood his disciples to be salt and light. พระเยซูทรงเข้าใจว่าสาวกของพระองค์คือเกลือและแสงสว่าง That means the disciples were supposed to influence the world. ดังนั้นความหมายคือสาวกของพระองค์จะต้องมีบทบาทสำคัญสำหรับโลกนี้ Now, one of the commonly accepted definition of leadership คำนิยามคำหนึ่งสำหรับความเป็นผู้นำหรือการเป็นผู้นำที่ยอมรับกันไปทั่วโลกนั้น is that leadership is about influence. คือผู้นำหมายถึงการมีอิทธิพล And Jesus, interestingly, expected his disciples to influence the world. และพระเยซูก็ทรงตั้งใจที่จะให้สาวกของพระองค์มีอิทธิพ So ล when กับ you โลก become นี้ a disciple of Jesus, ดังนั้นเมื่อเราทุกคนมาเป็นสาวกของพ you ระเย are ซู automatically called to be an influence. โดยอัตโนมัติคุณถูกเรียกให้มีอิทธิพล You are supposed to make a difference in the world. พวกคุณทุกคนควรจะต้องสร้างความแตกต่าง So ให้เกิด Jesus ขึ้นในโลก looked at นี้ his disciples and said, "You are the salt and you are the light." พระเยซูบอกกับสาวกของพระองค์ว่าท่านเป็นเกลือและเป็นแสงสว่าง So leadership for Jesus was about influencing the world. ดังนั้นภาวะผู้นำหรือการเป็นผู้นำสำหรับพระเยซูนั้นคือการมีอิทธิพลกับโลก So if นี้ you look at all the Bible leaders, ดังนั้นถ้าเราดูมองถึงผู้นำทุกคนที่อยู่ใน you พระคัม will ภีร์ find that they were essentially called to influence. เราจะพบว่าแต่ละคนในพระคัมภีร์ที่เป็นผู้นำนั้นถูกเรียกให้ส่งอิทธิพล Moses influenced. โมเสสมีอิทธิพล Abraham influenced. อับราฮัมมีอิทธิพลต่อคนอื่น Joshua influenced. โยชูวาก็มีอิทธิพล Esther influenced. เอสเตอร์ส่งอิทธิพลต่อคนอื่น Leadership is about influence. การเป็นผู้นำหมายถึงการ So มี when อิทธิ I พล look at all of you, และเมื่อข้าพเจ้ามองไปรอบๆห้องนี้ it is very important you ask yourself the question, how am I going to influence? เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่ทุกคนในห้องนี้ต้องถามตัวเองว่าเราจะส่งอิทธิพล That is ต่อคน an อื่นได้อย่างไร important characteristic of biblical leadership. และนั่นเป็นบุคลิกลักษณะของผู้นำตามแบบพระคัมภี So ร์ Jesus said, you are the salt and light. เพราะพระเยซูบอกว่าเราเป็นเกลือและแสงส And ว่าง so it is important for you to be a particular kind of person. ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่ทุกท่านในห้องนี้จะเป็นบุคคลลักษณะหนึ่ง Now, I'm sure your food habits is similar to my food habit from India. ข้าพเจ้าค่อนข้างมั่นใจว่าอาหารที่ท่านรับประทานนั้นก็คงไม่แตกต่างไปจากอาหารที่ข้าพเจ้ารับประทานที่อินเดียเท่าไหร่นะ And I think in Thailand also, you are known for your food, very tasty food. Your salt is very important. แล้วประเทศไทยเองเนี่ยก็มีชื่อเสียงมากว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่รสเลิศแล้วอร่อย ดังนั้นเกลือจึงเป็นสิ่งสำคัญ Isn't that true? จริงไหมสำหรับประเทศไทย Yeah, now instead of salt, if I were to give you sugar,
ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติแทนที่เราจะใช้เกลือแต่เราให้ใช้น้ำตาลแทน and you are putting salt in your curry, the red curry and the แล้ว green เราก็ curry, กำลังต้องใส่เกลือหรือใส่ความเค็มลงไปในแกงเขียวหวาน sugar can never replace salt. น้ำตาลไม่มีวันแทนที่เกลือได้ And Jesus said, if the salt loses its saltiness, และพระเยซูตรัสว่าถ้าเกลือหมดรสเค็มแล้ว it is not fit. ก็ไม่มีประโยชน์อะไร So Jesus essentially said, we are here to influence the world. ดังนั้นพระเยซูจึงบอกว่าพวกเราทุกคนมาที่นี่มาในโลกนี้ก็เพื่อจะส่งอิทธิพลต่อคนในโลก Now, why can't sugar replace salt? คำถามคือทำไมน้ำตาลถึงแทนที่เกลือไม่ได้ คุณคิดว่าทำไมน้ำตาลถึงไม่สามารถแทนที่เกลือได้มาแทนเกลือไม่ Why ได้ is that sugar, even though it looks similar, ทำไมน้ำตาลซึ่งลักษณะของน้ำตาลก็คล้ายๆกับเกลือแต่แทนที่เกลือไม่ได้ why can't it replace salt? Different in character? บุคลิกลักษณะต่างกัน Anyone else? มีใครจะแบ่งปันอีกไหมคะ Huh? different taste Different taste, different in character. นอกจากจะลดรสชาติเก็บมันยังรักษาคุณภาพของอาหาร not only the taste but also can prevent the decay in the food It doesn't do the same purpose, character, มี purpose. Now, Jesus การทำงานที่ต่างกัน interestingly said, you're called to be salt and light. น่าสนใจมากพระเยซูตรัสไว้ว่าเราถูกเรียกให้เป็นเกลือและแสงสว่าง So that particular role, only certain kind of leaders can do it. เพราะฉะนั้นในบทบาทพิเศษบทบาทนั้นมีผู้นำบางประเภทเท่านั้นที่สามารถทำบทบาทนั้นได้ So when we go out into the world, ดังนั้นเมื่อเราออกไปสู่โลกนี้ when you are called as a leader, เมื่อเราถูกเรียกให้มาเป็นผู้นำ who is supposed to be a leader like what Jesus wants, ซึ่งเป็นผู้นำที่ควรจะเป็นตามแบบที่พระเยซูต้องการ you need to be salt and light. คุณจำเป็นที่จะต้องเป็นเกลือและแสงสว่าง Because sometimes we want to be sweet. เพราะบางครั้งเรารู้สึกว่าเราอยากมีความอ่อนหวานอ And ยู่ the ในตัว sugar บ้าง cannot do the work of salt. แต่น้ำตาลก็ไม่สามารถทำงานที่เกลือทำได้ So if you are here as a leader who's a sweet leader, ดังนั้นถ้าคุณมาอยู่ที่นี่ในฐานะผู้นำและเป็นผู้นำที่อ่อนหวาน everybody likes you. ทุกคนชอบคุณทั้งนั้น And you are very good in entertaining everybody. แล้วคุณก็สามารถทำให้ทุกคนรู้สึกมีความสุข You ได้ may be salt. คุณอาจจะเป็นเกลือ You may not prevent decay. แต่คุณก็อาจจะไม่ได้ป้องกันการเน่าเสียของ Too ของ many ได้ Christian leaders are sugar leaders. ผู้นำคริสเตียนหลายคนเป็นผู้นำที่เป็นน้ำตาล They are great entertainers. เป็นคนที่ใครๆก็ชอบ You go to our churches today. ถ้าคุณไปที่คริสตจักรของพวกเราใน Lot วัน of นี้ people are entertainers. หลายๆคนเป็นนักแสดงและเป็น They คนที่ทำให้คนอื่นมีความสุข cannot stop decay. แต่ว่าไม่ได้ป้องกันการ They เน่าเสีย cannot guide people into truth. ไม่สามารถนำทางคนอื่นไปสู่ So สัจ if ธรรม you ได้ think you are a leader ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นผู้นำ because you entertain people, เพราะว่าคุณทำให้คนอื่นมีความสุข unfortunately, you are not the kind of leader Jesus was looking. น่าเสียดายมากถ้าคุณคิดอย่างนั้นคุณไม่ใช่ผู้นำที่พระเยซูกำลังมอง Because หา today in our church, เพราะว่าในวันนี้ในคริสตจักรของเรา in the Christian community, ในชุมชนของคริส when เตียน we talk about leadership, เมื่อเราพูดถึงผู้นำ we are almost talking about entertainers. เราบ่อยครั้งจะพูดถึงคนที่ทำให้คนอื่นมีความสุข I am not against worship leaders, ข้าพเจ้าไม่ได้มีอะไรต่อ but ต้าน sometimes ผู้นำในการนมัสการ I think worship leaders are basically entertainers. แต่บางครั้งบ่อยครั้งเหลือเกินข้าพเจ้าคิดว่าคนที่นำนมัสการก็เหมือนนักร้องดาราคนหนึ่ง They don't lead people to worship. เพราะว่าเขาไม่ได้นำคนอื่นสู่การ At the น end มั of ส it, การ you feel very entertained. เพราะว่าหลังจากจบการนมัสการแล้วคุณรู้สึกว่าคุณได้รับเพิ่งไปดูโช You ว์อะไรบาง might อย่าง as well have Michael Jackson as your worship leader. เพราะฉะนั้นทีหลังเราไปหาดารานักร้องในประเทศเรามาเป็นผู้นำนมัสการเลยดีกว่า Great feeling. มีความรู้สึกดี Tap your hands, shake ได้ your ตบ hands, มือ everything. ได้ทำอะไรหลายๆอย่าง Do a lot of entertainment. เป็นเรื่องเกี่ยวกับความบันเทิงทั้งนั้น And เลย then we go back saying, I felt good about worship. แล้วหลังจากนั้นเราก็มาพูดกับตัวเองว่ารู้สึกดีกับการน No, มัส you การ felt จริง entertained. ๆไม่ใช่คุณรู้สึกบันเทิง You may not have worshipped God at all. คุณอาจจะไม่ได้นมัสการพระเจ้าเลยด้วยซ้ Because sometimes leadership has been misunderstood as sugar. ำเพราะบ่อยครั้งการเป็นผู้นำถูกเข้าใจผิดว่าต้องเป็นน้ำตาล Now, Jesus was not saying you are the sugar of the world. พระเยซูไม่ได้บอกว่าท่านควรจะเป็นน้ำตาลในโลกนี้ And he didn't say that you are there to go and entertain the world. และพระเยซูก็ไม่ได้บอกว่าให้คุณไปที่โลกนี้แล้วไปสร้างความบันเทิงให้กับคนทั่วไป Sometimes people say บ่อยครั้งคนพูดว่า that I am a minority person. ข้าพเจ้าเป็นพวกคนกลุ่มน้อย We don't have so many people. เราไม่ได้มีคนเยอะเลย Now, Jesus again said you are salt. แต่พระเยซูบอกว่าท่านเป็นเกลือ Now, you don't need 1 kilo of salt for 1 kilo of meat. ท่านไม่ได้ต้องการเกลือกิโลหนึ่งที่จะมาหมักเนื้อ1กิโล You just put 1 or 2 spoons. ท่านใส่แค่เกลือ1หรือ2ช้อนเท่านั้น Because salt
doesn't have to be big in order to influence. เพราะเกลือไม่จำเป็นต้องมีจำนวนมากถึงจะส่งอิทธิพลได้ Again, we have a problem today in our world. อีกครั้งหนึ่งเรามีปัญหาในโลกนี้ตอน Some นี้ leaders are thinking big. เพราะว่าผู้นำหลายคนกำลังคิดการ They ใหญ่ think we should have a congregation of 5,000 people to have an influence. หลายคนบอกว่าเราจำเป็นจะต้องมีสมาชิกในคริสตจักรของเราให้เกิน 5,000 คนถึงเรียกว่าส่งอิทธิพล Jesus started with 12 people พระเยซูเริ่มแค่ 12 คน and he changed the world. แต่พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงโล The กนี้ only ได้ movement which has been going on for so many years. The only Movement. แล้วก็เป็นเพียงกระบวนการเดียวเท่านั้นที่ส่งผลอิทธิพลต่อเนื่อง So มายาวนานหลาย Jesus ปี said, you are called to be salt and light. พระเยซูตรัสว่าท่านต้องเป็นเกลือและแสงสว่าง Now, the rest of the Sermon on the Mount และส่วนที่เหลือของคำเทศนาสั่งสอนบน is ภูเขา about who is the person who can be salt and light. ก็เกี่ยวกับใครที่สามารถเป็นเกลือและแสงสว่างในโลกนี้ได้ The Jesus kind of leader. เป็นผู้นำตามแบบที่พระเย So ซูต้อง before การ we break for tea, I think 3 is at 3:15. ก่อนที่เราจะไปมีเบรกนะคะ Okay, I'm going ตอน to 3 โมง look 15 first at verses 2 to 12. เราจะมาดูด้วยกันในข้อที่ 2 ถึงข้อที่ Can somebody read verses 2 to 12? 12 มีใครสักคน Matthew อ่าน 5 มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 2 ถึง 12 ให้หน่อยได้ไหมคะ และพระองค์ทรงเริ่มต้นสั่งสอนพวกเขาว่า ความสุขมีแก่ผู้ที่สำนึกตนว่าขัดสนฝ่ายจิตวิญญาณ เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขาแล้ว ความสุขมีแก่ผู้ที่โศกเศร้า เพราะเขาจะได้รับการปลอบประโลม ความสุขมีแก่ผู้ที่ถ่อมสุภาพ เพราะเขาจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก ความสุขมีแก่ผู้ที่หิวกระหายความชอบธรรม เพราะเขาจะได้อิ่มบริบูรณ์ ความสุขมีแก่ผู้ที่เมตตากรุณา เพราะเขาจะได้รับความเมตตากรุณาตอบแทน ความสุขมีแก่ผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ เพราะเขาจะได้เห็นพระเจ้า ความสุขมีแก่ผู้ที่สร้างสันติ เพราะเขาจะได้ชื่อว่าบุตรของพระเจ้า ความสุขมีแก่ผู้ที่ถูกข่มเหงเพราะความชอบธรรม เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขาแล้ว Greek word that Jesus used was person, salt and light. พระเยซูได้ทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าใครที่จะเป็นเกลือและแสงสว่าง People who are happy about a